และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วใช่ไหมคะรถไฟฟ้านี่จะพาเราไปไหนบ้างคะรถไฟฟ้านี่จะพาเราไปรอบในบริเวณของเซ็นโตซ่าแล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่จะแวะลงทุกจุดของสเตชันหรือสถานีแต่ละสถานีบริการเช่นสวนน้ำวอเตอร์อันเดอร์เวิร์หรือว่าการจะไปท่าเรือโฟลี่หรือจะไปดูการแสดงโชว์ของปาโลมาแล้วก็รวมทั้งการพาเราดื่มด่ำกับบรรยากาศของธรรมชาติรอบๆของเกาะเซนต์ซ่าทราบว่าที่นี่ก็มีโรงแรมเป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมคะอ๋อใช่ครับมีทั้งโรงแรมมีทั้งสนามกอล์ฟแล้วก็อาหารที่เลิศต้นทั้งอาหารพื้นบ้านเช่นโลคอลฟู้ดหรืออาหารนานาชาติหรือจะเป็นภัตตาคารยิงระดับฮ่องเต้ฉะนั้นไม่ว่าชาติไหนหรือว่าภาษาไหนก็มาเที่ยวได้แล้วก็แวะทานอาหารที่ถูกปากได้ด้วยอ๋อครับทุกชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารมุสลิมหรือว่าอาหารนานาชาติสามารถที่จะมาใช้บริการที่นี่ได้อย่างสบายใจราคาก็ไม่แพงราคาไม่แพงArrive at the next station, and you can find plenty of eateries. Tuck into a spectacular, magical Sentosa fountain show, animation and laser show for the showtime. Nearby are other delightful attractions such as Sentosa Orchid Garden, City Mania, just to name a few. Along the waterfront promenade, take in a panoramic view of the harbour. Across the waters, international and regional cruise sheer, bringing over 1 million passengers to our shore. Famous low line, the tallest sculptured viewing station. And the daughter located at the entrance of the Sentosa during off.
good time at the beaches. It's now on to Ficus